ตอกโบกีสูตรสำเร็จปรุง5 นาทีก็พร้อมทานจ้าง่ายมากทุกอย่างมีในเซตอยู่แล้วนะจ๊ะใส่น้ำซุปลงไปใส่แป้งตอกลงไปใส่เอามุกลงไปโคเลแล้วก็ชิมรสเลยจ้าน้ำซุปปรุงมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครชอบเข้มข้นนะคะให้เติมน้ำตาลหรือว่าซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยเราแยกพริกแล้วก็งามาไว้ต่างหากนะคะสำหรับใครชอบเผ็ดก็คือใส่ลงไปเลยต้ม 4-5 นาทีแป้งตอกนุ่มก็ยกขึ้นได้เลยจ้าโรยงาหรือว่าใครชอบมีผักก็โรยต้นหอมได้เลยจ้าเพียงเท่านี้ก็พร้อมทานจ้าตอกโบกีทานคู่กับมันฝรั่งทอดอร่อยมากกดสั่งได้เลยนะครับ